วัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อรุ้งนะคะมาจากประเทศไทยนะคะแล้วก็สนใจเรื่องของการทำอาหารที่มีเอกลักษณ์ของไทยนะคะอย่างเช่นต้มยำกุ้งข้าวผัดหมี่หรือผัดไทยนะคะหรือข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอะไรต่างๆนะคะฉันจะแชร์ในช่องของฉันนะคะคอยติดตามได้แล้วก็ประเทศไทยมีอาหารหลากหลายที่จะโชว์ให้เพื่อนๆทั่วโลกได้ดูกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆคลิปดีๆอาหารดีๆอร่อยๆแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวเมืองไทยก็ขอเชิญมาเที่ยวเมืองไทยนะคะเมืองไทยเป็นเมืองที่ผู้คนจิตใจงามแล้วก็ธรรมชาติน่าอยู่อากาศก็ไม่ร้อนมากเกินไปไม่หนาวเกินไปนะคะแผ่นดินอุดมสมบูรณ์มีพืชผักธัญญาหารมีผลไม้หลากหลายถ้าใครได้มาอยู่แล้วจะหลงรักเมืองไทย Welcome to Thailand Welcome to Thailand ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเลิฟทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ